声叹千年智慧，跃然纸上，点滴被蕴藏。要你遇上入学堂，早笔一刻结果，只待某天已经幻想。少年一刻前进，盛年不等，昨日好时光。要你去游四方，学而不思则罔，专知凌云间如光芒。某天岁月流转，日月天长，初心铭记心上。เมืองหวินโจวในตอนใต้ของแคว้นหวินมีสำนักศึกษาแห่งหนึ่งนามหวินซ่างสำนักหวินซ่างเป็นที่นิยมแพร่หลายอบอวลด้วยบรรยากาศการเรียนรู้สำนักหวินซ่างเป็นสถานที่ฝึกฝนบุรุษให้เป็นขุนนางและเป็นสำนักศึกษาที่เหล่าบัณฑิตใฝ่ฝันอยากเข้าเรียนมากที่สุดสำนักหวินซ่างตามมาเดี๋ยวเข้าเฮ้ยมาเร็วนี่เราก็ด้วยสิช้าหน่อยสิเชิญจ้ะเชิญไหนดูสิโอ้ยมาเต็มเลยไม่ว่ามาดูก่อนได้จ้าได้นะจ๊ะต่อราคาได้จ้าไปได้ไปสำนักหวินซ่างประกาศการสอบปีนี้เริ่มลงทะเบียนได้เชิญทุกท่านลงชื่อในสมุดทะเบียนรับป้ายเข้าสอบจำนวนรับสมัครของปีนี้ทำไมน้อยนักไม่ใช่แค่ปีนี้แต่เป็นแบบนี้ทุกปีบอกข้าด้วยงั้นถ้าสอบเข้าได้แล้วก็เข้ารับราชการได้เหรอใช่แล้วคนน้อยแค่นี้เองฝันหวานเกินไปแล้วการสอบของหวินซ่างยากจะตายตรงนี้นะผู้เฒ่าท่านนี้ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสำนักเป็นอย่างดีเลยผู้เฒ่าอะไรกันข้าก็เป็นผู้สมัครสอบปีนี้นะปีนี้ข้ามั่นใจว่าต้องสอบได้ท่านปู่ปีที่แล้วท่านก็กล่าวเช่นนี้ประพฤติแน่วแน่เฮ้ยเท่าแกพัดของท่านมีอะไรพิเศษงั้นเหรอทำให้คุณชายรองของเราหลงไหลเพียงนี้เจ้าถามคำถามได้ดีพัดของข้านี้ดูธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษแต่ผู้เขียนข้อความนี้กลับไม่ธรรมดาผู้ตรวจการเฟิงถูกต้องเป็นลายอักษรที่ล้ำค่าของเฟิงจี้ชางนะผู้ตรวจการและหัวหน้าตระกูลเฟิงแห่งหวินโจวคุณชายนี่เป็นของในท่านผู้เจ้าจะได้ไม่เชื่อข้าขอรับรองด้วยชีวิตหากท่านซื้อไปแล้วเป็นของปลอมแล้วก็ข้าขอรับประกันด้วยศีรษะของข้าเลยล่ะนี่เป็นอักษรของในท่านจริงเหรอของเลียนแบบแต่ดูจากวิธีเขียนก็มีความสามารถพอตัวเจ้าทำอะไรน่ะคุณชายท่านเป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนไหมเจ้าเดินไม่เป็นได้ไงอ่ะนี่เจ้าทำอะไรเนี่ยเจ้าสมบัติประจำร้านของข้าสมบัติประจำร้านของข้าเจ้าอย่าหนีนะหยุดนะเจ้าดูเจ้าทำพัดของข้าเสียหายยังคิดจะหนีอีกพัดปลอมนี่ฝีมือของข้าเองหากเท่าแก่อยากใช้เป็นสมบัติประจำร้านแล้วก็วันหน้าข้าจะเอามาให้หลายๆเล่มนะเจ้าลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าดูทำอะไรเนี่ย
มีอะไรก็ว่ามา อย่าได้ลงไม้ลงมือ หอสมุดมู่หลาย โถ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แล้วเล่มสองล่ะ รีบเอาออกมา ผู้เขียนเรื่องนี้จิตใจช่างอำมหิตยิ่งนัก ดันหยุดตรงจุดที่ชวนติดตามซะได้อะ เข้าใจได้เข้าใจได้ คุณชาย หากยินดีเพิ่มเงินอีกสักนิดข้าจะให้ท่านได้อ่านเล่ม 2ในทันทีเลย เจ้าช่างโลภไม่รู้จักพอจริง ๆ นะ เท่าแก่เฉา อุ้ยเล่ม 2มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คงไม่ใช่ยังไม่ได้เขียนหรอกนะ ชูชือ น่าจะทำตกระหว่างทางมา แย่แล้ว ตอนนี้ด้านหลังเต็มไปด้วยคนคัดลอกที่เราคัดเล่ม 2กันเพียบเลย หรือว่าคุณชายรูปงาม ผู้นี้เป็นคนแต่งงั้นเลย ตัวจริงเสียงจริง นี่เจ้าจะทำอะไร หรือเจ้าจะเขียนสดๆเลย อย่าเอาแต่พูดรีบแก้ไขดีกว่า ท่านวางใจข้าจัดการได้แน่ เจ้าจำได้หมดเหรอ ร่างทั้งสองเดินเคียงไหลอยู่ คุณชายเหวินจะไม่ไปร่วมสอบบัณฑิต ช่างน่าเสียดายนัก ดูนะ นี่ ดีนะตรงนี้นะ มีอะไรน่ามองกันน่ะ มีอะไรน่ามอง เฟิง กัน เฉิงจิ้น ฟังเสียงจุ้นจริง ๆ ด้วย ยินดีต้อนรับสหายเฟิงกลับจากทัศนาจร เฟิงเฉิงจิ้น ไม่พบกันนาน ที่สำก ไม่พบกันนานเลย ครั้งแรกต้องเดินดูให้ทั่วสักหน่อยแล้ว เอาไก่ย่างที่เจ้าแบ่งความเก่งมาให้ข้าเลย จะได้สอบผ่านไง เจ้ายังเหมือนเดิมไม่ผิดเลย ที่จริงข้ายังอยากจะกอดเจ้าด้วยนะ เฮ้ยนี่ทำอะไรน่ะคุณชายของข้า ใช่คนที่เจ้าคิดจะกอดก็กอดได้เหรอ นิยายนี่ เฮ้ย นิยายจริงด้วย เป็นเรื่องที่นิยมกันอยู่ตอนนี้เลย แรกรักใต้จันทราสุดสายลม เฉิงจิ้นเจ้าก็ชอบอ่านนิยายเหรอท่านก็มีความชอบเช่นนี้เหรอ แรกรักใต้จันทราสุดสายลมเล่ม 2 เสร็จแล้ว เฮ้ย คุณชายเหวินท่านไม่คิดจะร่วมการสอบเข้าสำนักอุ่นสร้างจริงเหรอ เฮ้ยโถเอ้ย นี่นะแค่เงินเล็กน้อยเฮ้ยเอาไป ข้าจะเร่งมือเขียนเล่ม 3ออกมา แต่ขายดีแบบนี้ท่านต้องเพิ่มเงินให้นะ โถเอ้ย เข้าใจได้เข้าใจได้ ขอทางด้วยหลบหน่อย คราวหน้ามาใหม่นะคุณชาย ขอบใจ คราวหน้ามาใหม่นะ เจ้าล่ะ เชิญจ้า เชิญ ดูก่อนได้เลยจ้า คุณชายแวะดูหน่อยสิ เปาร้อนๆจ้า เท่าแกเอามาอย่างละหนึ่ง ได้เลย ค่อยๆเดินนะ ขอบใจ นี่ เอาไป ทำอะไรอ่ะ ก็จะผอมสักขนาดเนี้ย ไม่รับของจากผู้อื่นโดยไร้สาเหตุ ขึ้นไป นี่ ขึ้นไป ข้าย่อมมีเรื่องขอร้องเจ้า เรื่องที่คุณชายขอข้าทำไม่ได้ เอ๊ะ ข้ายังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้อะไรทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะฮะ ข้าน้อยมีหลักการของตัวเอง ข้อแรกไม่รับใช้บัณฑิตไม่รับทำกันบ้านไม่สอบแทน ข้อ 2 ไม่ร่วมสอบบัณฑิต เรื่องที่คุณชายร้องขอข้าน้อยทำไม่ได้หรอก ขอตัว นี่ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าจะให้เจ้าช่วยสอบแทนน่ะอีกอย่าง เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าเป็นบัณฑิตหืม คุณชายแต่งกายหรูหรา นิ้วมือขาวสะอาดทั้งยังชอบอ่านนิยาย เมื่อครู่ที่ข้าน้อยคัดหนังสืออยู่คุณชายตาลุกวาวข้าเพิ่งออกมาได้ไม่นานท่านก็ตามมาติดๆคงถามเท่าแก่เฉามาแล้วรู้ว่าข้าจะไม่ทำงานให้ท่าน จึงตามมาด้วยตัวเองแถมการสอบรอบแรกของสำนักอุ๋นซ่ากำลังจะเริ่ม คิดไปมาเช่นนี้ ย่อมเดาออกได้ เจ้าไม่เป็นบัณฑิตช่างน่าเสียดายนะ
ช่นนั้นข้าน้อยขอตัวก่อน เป็นอะไรไปเหวินปิน ไม่สบายอีกแล้วเหรอ หูหยินเหวิน นี่คือค่าแรงของวันนี้ข้านับเรียบร้อยแล้ว วันนี้คืนเงินนี้ไปนี่ที่เราค้างอยู่ก็หมดสักที พรุ่งนี้ข้าจะไปซื้อหมู3 ชั้น จะได้กินเนื้อกัน ไปกินข้าวเถอะ ได้ ข้าปักผ้าของฮูหยินหลิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวข้าเอาไปส่งก่อน ท่านแม่ ท่านรับสินสอดมาแล้วเหรอ ที่ เหวินปิน เหวินซีตระกูลที่มามอบสินสอด เป็นตระกูลที่ดี หากเจ้าแต่งเข้าไปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเป็นอยู่ จะกินเนื้อวันละ3 มื้อก็ยังได้ ข้าเป็นคนที่ห่วงแต่จะกินเนื้ออย่างนั้นเหรอ ท่านแม่ท่านรับสินสอดมาง่ายๆได้ยังไง ผู้หญิงเมื่อโตแล้วก็ย่อมต้องออกเรือน อีกทั้งตระกูลนั้น มีหญิงสาวมากมายแข่งแย่งกันจะแต่งเข้าไป ขอโทษด้วยพี่ใหญ่ อย่าโทษท่านแม่เลย ต้องโทษข้า ข้าสุขภาพไม่ดี ล้มป่วยอยู่เรื่อย ไม่เกี่ยวกับเจ้าหรอกเหวินปิน ยังไงข้าก็ไม่ออกเรือน ท่านแม่ สินสอดของผู้ใดท่านส่งคืนเขาไปเถอะ สินสอดนี่ข้าใช้ไปหมดแล้ว ใช้แล้ว ท่านใช้ทำอะไร ถึงยังไงข้าก็ตกลงกับเขาแล้ว เขาจะเลือกวันมงคลมารับเจ้าออกเรือนไป ไม่ไป เจ้าดูสภาพของเจ้าในตอนนี้สิ วันๆเอาแต่สวมเสื้อผ้าของน้องชาย เร่ขายอักษรตามตลาดเจ้าชอบชีวิตแบบนี้เหรอ ข้าเต็มใจ ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าคิดว่าแม่บังคับเจ้าก็ดี ขายเจ้าก็ได้ แต่แม่ทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อเจ้า หากวันหน้าลงไปสู่ปรโลก ได้พบกับพ่อเจ้า ข้าก็ไม่ละอายใจ ข้าไม่แต่ง เอางี้ ท่านใช้สินสอดไปเท่าไหร่ ข้าจะคืนให้เขาเท่านั้น ไม่มีงานที่ราคาสูงกว่านี้แล้วเหรอ ตอนนี้ข้าต้องรีบใช้เงิน นอกจากทำกันบ้านกับสอบแทน อะไรข้าก็รับ เข้าใจได้ เข้าใจได้ ที่ข้าบังเอิญมีงานพิเศษอยู่งานหนึ่งจริงๆ อีก2 วันสำนักอุ่นสร้างจัดสอบรอบแรก มีคนต้องการให้ ช่วยสอบ ช่วยสอบ ทำอะไรอ่ะ แจกข้อสอบ ฝนหมึก หรือว่าเทน้ำชา ก็ประมาณนั้นแหละก็คือ เจ้าก็แค่เป็นคนช่วย บอกคำตอบให้ผู้เข้าสอบทำข้อสอบจนเสร็จนะ นั่นมันทุจริตการสอบนี่นาต่างอะไรกับการสอบแท มัน น ก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว สอบแทนคือการไปสอบแทนคนอื่น เป็นการโกงข้ารู้ดีคุณชายเป็นคนมีหลักการ ไม่บังคับใจผู้อื่นเป็นอันขาด
แต่ช่วยสอบไม่เหมือนกัน นั่นเป็นการช่วยเหลือ การทำความดี ช่วยเหลือผู้เดือดร้อน คลายความกังวลของเขา เข้าใจได้นะ ไม่เข้าใจ ถือซะว่าข้าไม่เคยพูดแล้วกัน แรกรักใต้จันทราสุดสายลมเล่มสอง คุณชายตายแล้ว คุณชาย ตอนนี้ท่านควรตั้งใจเตรียมตัวกับการสอบทำไมถึงยังอ่านหนังสือแบบนี้ หนังสือเล่มนี้มองเผินๆเหมือนเป็นของต่ำต้อย แต่เขียนได้กินใจยิ่งนัก ในนี้บรรยายถึงความรักชายหญิง บรรยากาศแห่งความรักชวนให้คนโหยหาจริง แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหล่าบัณฑิตสมควรพกติดตัวนะ ท่านดูคุณชายน้อยนั่น เขาหลงไหลไปกับความรักในหนังสือเล่มนี้นะสิ ๆ เป็นเช่นนี้จริงๆวัยอย่างเขาไม่ควรอ่านหนังสือพวกนี้ หากตาเขาเรียนแบบลายมือของท่านพ่อ สมจริงซะจนยากที่จะแยกแยะได้ เพียงแต่เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการปลอมแปลงช่างน่าเสียดายนัก คุณชาย ท่านเพิ่งกลับหวินโจวมาไม่นาน มีหลักทำนองคลองธรรมอีกมากมายที่ท่านยังไม่เข้าใจ สมัยนี้คนแบบเขามีเยอะแยะถมเถไป ที่ฐานะดีหน่อย ก็ไปสอบคัดเลือกขุนนาง คนฐานะไม่ค่อยดี ก็ทำได้เพียงหาเลี้ยงชีพเช่นนี้ คนเรามีชีวิตต่างกันใช่แล้ว ทางสำนักบอกว่าเปิดได้เข้าชมได้ตอนบ่าย ข้าจะไปเตรียมตัวก่อนนะ พวกเจ้าออกไป คืนเงินมา หยุดนะ เจ้าอย่าเข้ามานะ ทำอะไรนะทำอะไรฮะ บุกมาทำร้ายคนถึงบ้านกลางวันแสกๆระวังข้าจะไปฟ้องเจ้า ใครจะฟ้องข้า เสียงอะไรโหวกเวกยิ่งไวอีกค่ะเป็นเช้า ยังไม่รีบถอยไปอีก ควรเวลานอน ขอรับ ข้าว่านะหูหยิน ท่านมีบุตรสาวที่สวยงดงามเช่นนี้ เหตุใดยังต้องมากู้เงินดอกเบี้ยสูงด้วย กู้เงินดอกเบี้ยสูงเหรอ พี่ใหญ่ ท่านแม่จนปัญญาจริง ๆ หมอบอกว่าข้าต้องใช้ยาแพง ต้องการเงิน500เฉียน 500 เฉียน ถูกต้อง เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมฮะ พวกเจ้าติดหนี้ข้าไม่คืนเงิน พวกเราจึงต้องบุกมาทวงหนี้ไง แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจละเงินและดอกเบี้ยทั้งหมดที่แม่เจ้ายืมไปข้าไม่เอาเลยก็ได้ข้าต้องการแค่แม่นางน้อย เจ้าไปกับข้านะ ไม่ได้ ลูกสาวข้ารับสินสอดตระกูลหลี่ที่หน้าหมู่บ้านมาแล้ว นางไม่ใช่คนของบ้านข้าแล้ว นี่ที่เราติดค้างท่านไม่เกี่ยวกับนางเลยสักนิด นี่ของท่านข้าจะหาทางมาคืนแน่นอน ท่านแม่ แสดงว่าเจ้าวางแผนไว้ตั้งนานแล้ว จงใจจะเบี้ยวหนี้ข้างั้นเหรอฮะใครก็ได้ครับพาพวกเขาไปที่ศาลซะครับ ช้าก่อน 7 วัน ภายใน 7 วันข้าจะคืนให้ครบทุกแดงเลย งั้นหากภายใน7 วันไม่มีปัญญาใช้คืน จะทำยังไงล่ะ คืนไม่ได้ข้าจะไปกับพวกท่าน ได้ พี่ใหญ่ เจ้าพูดอะไรนะ อย่าไปฟังคำพูดนาง ข้าจะยึดคำพูดของเจ้าเป็นหลัก ตอนนี้ข้าชอบนิสัยของแม่นางน้อยมากขึ้นทุกทีแล้ว แต่ว่าก่อนที่เจ้าจะคืนเงินให้ข้าทั้งหมดข้าอยากจะนำตัวน้องชายเจ้าไปอยู่กับข้าสัก2-3 วันก่อนนะนี่พวกเจ้าวางใจกินดีอยู่ดี ดูแลอย่างดีเลย ไม่ได้พาน้องชายข้าไปไม่ได้ แม่นางน้อยข้ายอมอ่อนคอยเจ้าต้องหลายอย่าง เจ้าอย่าได้คืบจะเอาศอกสิเจอ เวนปิน พี่ใหญ่ ท่านแม่ พวกท่านไม่ต้องห่วงข้า ข้าไปกับพวกเขา ไม่ได้ ไม่ต้องสนใจข้า เจ้าวางใจเถอะเหวินปินข้าจะให้เจ้ากลับมาโดยเร็ว ศึกษาและหมั่นทบทวนบทเรียน นับเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมมีสหายมาแต่แดนไกล นับเป็นสิ่งที่น่ายินดี ผู้ใดไม่เข้าใจข้าไม่ถือโกรธ นับเป็นธรรมที่ประ ปีนกำแพงเหรอ นอกจากวันเปิดทำการที่กำหนดไว้สำนักอุ่นสร้างไม่อนุญาตให้ใครเข้าหรือออก ไม่ปีนกำแพงแล้วเจ้าจะเข้าทางประตูอย่างสง่าผ่าเผยงั้นเหรอฮะโอ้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 
เร็วเข้าสิหมดช้าๆอะไรอยู่ได้ ไปข้าบอกเจ้าเลยนะ ผู้ว่าจ้างเป็นถึงผู้ดูแลสภาบัณฑิตประจำสำนัก ทุกคนเรียกเขาว่าหัวหน้าบัณฑิตเจ้าอย่าพูดจาเหลวไหลเป็นอันขาดนะ ท่านนี้คือหัวหน้าบัณฑิตของสำนักอุ่นสร้าง บุตรชายคนโตของตระกูลหานคารวะเหล่าคุณชาย ผู้นี้ก็คือคนที่ข้าน้อยหามาให้ เท่าแก่เฉา คราวนี้ท่านเลือกถูกคนแล้ว แน่นอนอยู่แล้ว คนผู้นี้นับได้ว่าเป็นยอดฝีมือของยอดฝีมือเลย นี่น่ะเหรอที่เจ้าว่า ยอดของยอดฝีมือ อายุน้อยเกินไปหน่อยไหม คุณชายดูแคลนที่ข้าอายุน้อย แต่ฟังจากเสียงแล้ว ท่านก็พอๆกับข้านั่นแหละ แต่กลับเป็นบัณฑิตของอินสร้าง แม้การศึกษาของข้าน้อยสู้คุณชายไม่ได้ แต่หากท่านใช้อายุเป็นตัววัดว่าข้าทำการนี้ไม่ได้ข้าน้อยไม่อาจยอมรับ หากเจ้ามีความสามารถจริงทำไมไม่สอบเข้าสำนักอื่นสร้างเป็นบัณฑิตเองล่ะ บนโลกนี้มีอาชีพมากมาย คนนั้นเลือกอย่างคนนี้เลือกอย่าง หากแบ่งวัดสูงต่ำกันอาชีพต่างๆคงหายไปกว่าครึ่งโลกนี้คงวุ่นวายไปหมดข้าไม่เข้าร่วมสอบ เพราะข้าไม่ได้มีความมุ่งมั่นทางนี้ ไม่ได้มีความมุ่งมั่นทางนี้ แล้วเจ้ามีความสามารถอะไร แสดงให้ทุกคนดูหน่อย งั้นข้าจะทดสอบเนื้อหาบนหนังสือนี้กับเจ้า ข้าอ่านท่านบน เจ้าต่อท่านล่าง เจ้าขำอะไร แค่ท่องหนังสือคงไม่สามารถทำให้คุณชายหายข้องใจได้ เอาอย่างนี้ละกัน ท่านเขียนตัวอักษรบนกระดาษแผ่นนั้นข้าเติมประโยคบนล่างให้เต็ม ว่าไง เชิญ ระวังพฤติกรรมยามอยู่ลำพัง อันว่าผู้มีเจตนาสัตย์จริง ย่อมไม่ลวงตน หัวหน้า ไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว ปีก่อนเท่าแก่เฉาพาคนช่วยเขียนมาถึง3 คน ตอนก่อนจะสิ้นสุดการสอบ ถูกผู้คุมสอบจับได้จึงถูกตีไปคนละ30 ทีจนเลือดตกยางออก เป็นเรื่องบังเอิญนะเรื่องบังเอิญนะ ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดขึ้น เจ้าจะได้รับแค่ค่าจ้างจากข้าเท่านั้น ไม่ใช่ความคุ้มครอง และข้าก็ไม่ใช่ผู้ที่เจ้าจะหาเรื่องได้เข้าใจไหม ข้าน้อยจดจำไว้แล้ว ข้าน้อยจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง ข้อแรกไม่รับใช้บัณฑิต ข้อ 2 ไม่เข้าร่วมสอบบัณฑิตทำไม เจ้าทิ้งหลักการของตัวเองแล้วเหรอ คุณชายล้อเล่นแล้ว เขาถูกข้าบีบบังคับให้รับงาน หลักการเป็นกฎเกณฑ์ที่น่าเบื่อที่สุดแล้ว เงินเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ ร่วมมือกับข้าต่อไปเป็นยังไงล่ะ ทางฝั่งข้ามีโอกาสทำเงินอีกมากมายรอเจ้าอยู่นะ ขอบคุณคุณชายที่ให้เกียรติ แม้ข้าจะเสียหลักการเพราะเรื่องเงินก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าเห็นด้วยกับความคิดท่าน ข้าน้อยขอตัว เ
โถเอ้ยใจเย็นสิ ใจแล้วจะหนีออกไปได้เหรอ ได้สิ โดนตี30 ทีก็ออกไปได้แล้ว ข้าไม่อยากถูกตีนี่นา แล้วเจ้ายังไม่รีบหนีอีกเหรอ ท่านไม่หนีเหรอ ข้าคุ้มกันเจ้าไง งั้นท่านต้องระวังให้ ใจ มาก แล้วไม่ต้องห่วง หยุดนะอย่าหนีหยุดนะ ให้เหนื่อยอยู่เรื่อย นี่เจะทำอะไรอ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษข้า แค่ ไม่ ขอ ตั้ง โทษ ใจ สามคำก็รักษาบาดแผลทางใจของคุณชายเราได้เหรอ คุณชายหน้าของท่าน จะรู้ฐานะของคุณชายเราหรือเปล่าเฮ้ไม่เป็นไรนะอ้าวเฮ้ย คุณชายอย่าได้สนใจ เดี๋ยวข้าไปจับให้ เฮ้ยนี่ เฮ้ยเปิดประตู เป็นลูกผู้ชายก็เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตู เจ้ากล้าทำร้ายคนแต่ไม่กล้าเปิดประตูหรือไง ฮะ เปิดประตู เร็ว เปิดเดี๋ยวนี้ คุณชาย คุณชาย ท่านเห็นคนผู้หนึ่งหรือไม่ น่าจะเป็นคนช่วยเขียนที่ลอบเข้ามาในสำนัก หากพระเจ้าจับเขาได้ จะจัดการอย่างไร อย่างน้อยก็ต้องตีสัก 30 ที คนแบบนี้สมควรลงโทษแล้ว งั้นเมื่อครู่ท่านเห็นเขาผ่านไปทางนี้หรือไม่ล่ะ อยู่ด้านใน เร็วไป มาชนประตูเลย นี่เจะเห็นผู้ชายวิ่งเข้ามาไหม เปล่านี่ไม่เห็นเลย โอ้ย เป็นผู้หญิงนี่ ก่อไฟยังไงเนี่ย ควันเยอะมาก ไปเถอะไป ไปประดิษฐ์เมื่อกี้อาจดูผิดไปก็ได้ เงิน100 เฉียนนี่ ยังไม่พอไถ่ตัวน้องชายกลับมาอยู่ดี ใจไหมลูก ค่อยหาทางเอาก็แล้วกัน อ๋อเลย เข้าใจก็ดีแล้วอ๋อสวัสดี หยุดนะ ทำอะไรเนะ ไปปล้นมาให้ข้า นี่ อย่าเอาไปนะ เอามานี่ เฮ้ยไป เฮ้ย ไอ้ อุ๊ยอะไรลูกพี่ เจ้าเบือก พวก นี่ เจ้าอยากตายไม่อยากมีชีวิตแล้วเหรอ ใครกันเนี่ย อะไรบน พี่ใหญ่เขาชิงเงินของข้า ใครเป็นพี่ใหญ่เจ้า เฮ้ย นี่ ฮะ คิดจะไปทั้งแบบนี้เหรอ เจ้าหมายความว่าไง พวกเจ้ารบกวนการนอนของข้า บัญชีนี้ต้องชำระสักหน่อยไหม ทำไม อุ้ย จะตบข้านะอ้อยจะตบข้าอ้อย ปล่อยไปนู่นเลยลูก ข้า พี่ ริวเลย จัดการโดน เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเจ็บจุกโอ้ ไปละ โอ้ยเจ็บ โอ้ย เอ้ยไม่อยากโดนคว้าง ใส่หัวไป โอ้ลูกพี่หลับไม่ตื่นช่วยฟื้นทีมาลากมา รับไม่ได้จริงๆ ผู้ชายทั้งคนทำตัวอย่างกับผู้หญิงที่ถูกรังแกมา ขอบคุณพี่ใหญ่ เ
ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าบัณฑิตหานซึ่งจื้อคารวะเหล่าบรรพจารย์บรรพจารย์ที่เคารพโปรดประทานปัญญาให้แก่ผู้สอบที่ปรีชาและซื่อสัตย์ให้พวกเขาสอบผ่านรอบแรก รอบสองรอบสามเรียนรู้ความรู้อันลึกล้ำแบกรับหน้าที่ดูแลบ้านเมืองตื่นเต้นตื่นเต้น จะเตรียมตัวมันยังไงบ้างเนี่ย ตามกติกาการสอบของสำนักหนุนสร้าง ผู้สอบมีผู้ติดตามชายได้1 คนคอยดูแลรับใช้ริมน้ำชาอยู่ข้างกาย แน่นอนว่าไม่อนุญาตภรรยาและบุตรเข้าไป เจ้าก็แค่ตามหาคนตามผังที่นั่ง เมื่อหาเจอแล้วก็นั่งรออยู่ข้างๆเขาพอประกาศหัวข้อการสอบ เจ้าก็คอยบอกคำตอบอยู่ด้านข้างก็พอ หากพบว่ามีการทุจริตตี200 ทีพร้อมทั้งตัดสิทธิ์การเข้าสอบตลอดชีวิตหากมีผู้ใดเมินเฉยต่อกฎของสำนักอินสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วยังคงคิดว่าตัวเองโชคดีละเมิดวินัยลบหลู่ศักดิ์ศรีข้าจะลงโทษอย่างเที่ยงธรรมไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้นศึกษาและนำไปปฏิบัติตอนนี้เริ่มทำข้อสอบได้เรียนอะไรมองไกลไว้ก่อน ศึกษาอย่างกว้างขวางและละเอียด คิดรอบคอบ แยกแยะชัดเจน ปฏิบัติได้จริง คือการศึกษาและแนวปฏิบัติอีกอย่างทำไมคุณชายยังไม่ลงมือเขียน เจ้ากำลังบอกคำตอบข้าเหรอ เขาหมายความว่าอะไร หรือว่ากำลังสงสัยความสามารถของข้า ขอรับ คุณชายวางใจได้ ถึงแม้ข้าจะช่วยสอบเป็นครั้งแรก แต่ข้ามั่นใจว่าจะช่วยคุณชายสอบได้แน่ คำตอบเจ้าดีมาก แต่ไม่มีความคิดตัวเองเลย ตอนนี้คนที่สอบคือคุณชาย ข้าน้อยก็เพียงแค่ช่วยอีกแรงก็เท่านั้น เจ้าเข้าใจหลักการศึกษาและการปฏิบัติว่ายังไง ข้าน้อยตอบคำถามแทนคุณชาย ช่วยให้คุณชายสอบติดรับค่าตอบแทนจากคุณชาย นี่ก็คือการศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติ ที่แท้ก็เป็นคนตื้นเขินถึงเพียงนี้ ขอโทษด้วย ข้าจำคนผิด เจ้าก่อกวนสนามสอบทำเรื่องสอบแทนเหยียดหยามปัญญาชน และคิดจะหนีไปดื้อๆเหรอ คุณชาย ข้าก็ไม่อยากทำเรื่องเช่นนี้ เพียงแต่ที่บ้านยากจนนัก อีกทั้งมีคนป่วยหนัก เจ้าหนี้บีบบังคับทุกวัน ข้าจึงจำเป็นต้องทำเรื่องเช่นนี้ ข้าสาบานก็ทำเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรก วันหน้าจะไม่ทำอีก คุณชายโปรดปล่อยข้าเถอะ เจ้าชื่ออะไร ข้าน้อยแซ่หวนชื่ออักษรเดียวนามว่าปิน อาจารย์ผู้คุมสอบ ตรงนี้มีผู้รบกวนการสอบ จะว่ายังไงนะผู้ใดกำเริบเสิร์ฟสารผู้ใดโกงสอบ เป็นผู้สอบที่นั่งอยู่ ผู้ช่วยเขียน รวมถึงตัวข้า และผู้คุมสอบด้านหน้า เจ้าพูดอะไรข้าฟังไม่เห็นเข้าใจ นั่นสิ อะไร ในฐานะนักเรียนไม่ประพฤติตนสง่างามฉวยโอกาสหาประโยชน์ล่อคำตอบอย่างโจงแจ้ง ถึงขั้นว่าจ้างผู้ช่วยเขียน เพื่อชื่อเสียงจอมปลอมกำเริบเสิร์ฟสารกระทำผิดทำพวกเขาและข้ากลับเมินเฉยต่อเรื่องนี้ เพื่อเอาตัวรอด ไม่ได้ทุจริตนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการทุจริต ท่านทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อความผิดนี้ ท่านไม่เหมาะจะเป็นผู้คุมสอบ โอ้ยพูดมาได้ยังไงเนี่ย ตายแน่ เกินไปไหม โอหังอวดดี ลบหลู่เบื้องบน บอกชื่อแท้มาข้าจะลบชื่อเจ้าออก ข้าน้อย เฟิงเฉิงจุ้น นำสมุดรายชื่อมาข้าจะดูซิว่าเจ้าเป็นบุตรของตระกูลไหนกันแน่อาจารย์เฟิงท่านไม่จำเป็นต้องตรวจดูหรอกเฟิงเฉิงจิ้นเป็นบุตรของผู้ตรวจการหวินโจวแต่เท้าเฟิง ผู้ตรวจ มี กา ห ร น้า เหรอ ล่ะ เว้ยโอ้โห ที่แท้เป็นเช่นนี้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริง ๆ เลย พวกเจ้าเห็นแล้วหรือยัง ได้ยินแล้วหรือยัง เที่ยงตรงเป็นธรรมไม่เห็นแก่ตัว กล้าทำกล้ารับเป็นยังไง ยังจะนิ่งเฉยอยู่ทำไม รีบจัดความเรียบร้อยของสนามสอบเซ่ ผู้ติดตามสอบทั้งหมด ไล่ออกไปให้หมด ยังไงอ่ะ เร็วเข้าไปให้หมด ไป เร็วเข้าไปเร็ว รีบไป เร็วเข้า เร็วเข้า ไปรอด้านนอกเถอะ ไป ไปก่อนนะ เร็วเข้า เร็วเข้า เร็ว ทำข้อสอบต่อ การสอบที่แท้จริงเช่นนี้ ข้าเฝ้ารอคอยมานานแล้ว การสอบเดิมทีก็ควรเป็นเช่นนี้นั่นแหละ ใช่ไหมคุณชายเฟิงต้องขอบคุณท่าน ไม่มีการสอบที่เป็นระเบียบเช่นนี้มานานแสนนานแล้ว ข้าน้อยเพียงแค่ทำสิ่งที่พึงกระท แล้วทำไมเจ้าถึงได้พกโพยคำตอบมาด้วย ำค่อยคำตอบเหรอ พอไม่ด้วยนะ มีโพยมีโพย เขียนเต็มเลย จริงด้วย โอ้ยเบลเลอร์ด้วย บัณฑิตมากปรีชาซื่อสัตย์ภักดี จัดความเรียบร้อยสนามสอบ เร็วเข้าเร็วเร็ว ได้เงิน ไปได้แล้วลุก เร็ว คุณชายเฟิง นี่คือคติประจำตัวของท่านเหรอ เงียบหน่อย เขียนตัวเบลเลอร์ด้วย ผังที่นั่งนั่นมีปัญหา มองแนวไหนก็เหมือนกันหมดเลย เจ้ารู้ไหมว่าผู้ที่จ้างข้าทำเรื่องนี้เป็นผู้ใด น่าเป็นถึงคุณชายหานหัวหน้าบัณฑิตสำนักอุ่นสร้างนะ ข้ารู้ งั้นเจ้ารู้ไหมว่าเขาเป็นผู้จัดการเรื่องต่างๆ ของบัณฑิตทั้งหมดในสำนักอุ่นสร้าง ถูกเจ้าทำพังไปแบบนี้ ฮะ ต่อไปงานของสำนักอุ่นสร้างข้าคงไม่ได้อีกแล้วล่ะ เรื่องนี้ก็โทษข้าคนเดียวไม่ได้ ผู้สอบแทนในสนามสอบทั้งหมดถูกไล่ออกมาหมด ผู้ แล้ว สอบแทนในสนามสอบทั้งหมด ต่างเป็นคนของหัวหน้าบัณฑิต เป็นเพราะเจ้ารู้ดีไม่ว่าดีไปกระตุกหนวดเสือคุณชายฝังเฉิงจุ้นถึงได้ทำให้เป็นเช่นนี้ ก็มันเป็นเรื่องบังเอิญ ข้าก็จนปัญญา เฮ้ยแม้แต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เจ้าก็ทำไม่ได้ เจ้ายังจะให้ตระกูลหานของเราไปแย่งชิงตำแหน่งประมุขตระกูลสูงศักดิ์กับตระกูลเฟิงได้ยังไง พวกไม่เอาไหนพวกนั้น แม้แต่รอบแรกยังต้องโกง อนาคตก็คงไม่เอาไหนเช่นเดียวกัน พวกไม่เอาไหนพวกนั้นเป็นผู้สนับสนุนให้เจ้าขึ้นเป็นประมุขเลยนะข้ารับปากกับตระกูลเถียนด้วยตัวเอง ให้บุตรชายเขาสอบเข้าสำนักวินสร้างปีนี้ แม้แต่เรื่องแค่นี้เจ้ายังจัดการไม่ได้ เจ้าจะให้พ่อเจ้าไปสู้หน้าตระกูลเถียนได้ยังไงกันฮะ เจ้าทำเรื่องเช่นนี้เพื่อแสดงตัวเองให้ได้รับคำชื่นชมเหรอ ลูกแค่ทำเรื่องที่สมควรท ไม้เด่นเกินไพรลมพัดย่อมหักโค่นออกตัวโดดเด่น มีแต่จะตกเป็นเป้าหมายของผู้อื่น ซ่อนเร้นความสามารถถึงจะเป็นทางเลือกที่ดี ข้าจะบอกเจ้าให้ในสำนักวินซ่อนเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ให้บัณฑิตทุกคนยอมอยู่ใต้อำนาจเจ้า เจ้าจึงสามารถเป็นอย่างเช่นข้า มีฐานะอำนาจ ขอรับ เจ้ามายินดีกล้ำกลืนความอัปยศอดสูแต่ก็หาได้ทำเพื่อชื่อเสียง แล้วเจ้ามีเจตนาอันใดกันแน่ ำความเที่ยงธรรม ไม่ว่าผู้ใด ขอแค่มีความสามารถที่แท้จริง และมีอุดมการณ์ตอบแทนบ้านเมือง ย่อมสมควรสนับสนุน เหมือนคำกล่าวของอาจารย์สวยติ้งคุณเมื่อ 18 ปีก่อน ถึงแม้เขาจะสิ้นชีพก่อนทำการสำเร็จ แต่อุดมการณ์และปณิธานเขาต้องถูกผู้คนพบเขาสักวัน และสานต่อจนสำเร็จ ในสายตาของทุกคนเรื่องของเสือติ้งคุณนั้นผิดมหันต์นะเฮ้ย วันหลังอย่าได้กล่าวถึงอีก ขอรับ ห
หากว่าคุณชายฝนคนนั้นรู้เขาว่า ตอนนี้ข้ายังอยู่กับเจ้าข้าต้องตายแน่ ไม่ ต้อ ใช่ งตายแน่เลย ไปเถอะ ท่านจะไล่ข้าด้วยเหร ไม่ อ ทำก็ไม่ได้ แต่ข้าต้องการเงินมากจ คุณ ริ ชาย ง ห ๆ วน นะ ข้าก็ต้องการเงินเช่นกัน ขอโทษด้วย เอาเถอะข้าก็ไม่ควรให้ท่านเดือดร้อน รักษาตัวด้วย 上云天，落雨渊，光阴任由你差遣，千字诀，书万卷，不敌心中人洗炼。爱难言，情难全，与你对坐话当年。天地远，月盈缺，爱如飞絮如烟莲。云深不知言，古枕边，将思念轻点。相思竹如风拂面，恍若是你与我尽数心田。心事装订成天，日夜修炼，能否深被你了解？每时挑灯窗前，是为情字见面，算不尽爱的前世今月。上云天，落雨渊，光阴任由你拆遣，千字诀，书万卷，不敌心中人洗炼。爱难言，情难全，与你对坐话当年。天地远，月盈缺，爱不变。上云天，落雨渊，光阴任由你拆遣，千字诀，书万卷，不敌心中人洗炼。爱难言，情难全，与你对坐话当年。为江南，执手寄苍天。